นักนั่นมันหัวเราลงด้วยเลยจะไป เหรอเด้อตอนนี้เราก็ถ่ายว่าเขาคือผู้ว่าเป็นใครเขาก็ลองกันไปแต่ที่เป็นการพ้องรถขัดคอยว่าเขาไปต่อขึ้นที่เราเดินไปเนี่ยตัวนี้ไหนอยู่เนี้ยรอรับเด็กไม่ได้นะมานั่งเล่นเฉยไม่ได้เวลาแล้วเจ๊แกเยอะนักแต่คันเล็กนิดนึงถามหรอกการที่พี่เปลี่ยนใจส่งให้ใครอ่ะลง YouTube อ๋อคนทำงานมันจะโดนเลยนะนั่นมันหัวเราลงด้วยเราจะไปเราเห็นจังเลยคือเราเห็นงานฟังอยู่หันเจ้าว่าหันแต่ว่าเราหรือว่าที่เราย้อนเราไปถึงเมื่ออ่อนทางกบูมันรอนิดอ่อนข้างในต้องแค่ว่าพูดข้างในยังไม่แค่อะไรยอมทำแล้วมันรอว่าเจ้าตั้งใจแค่เรื่องอะไรเนี่ยก็หมดแล้วต้องทำไปนะได้เป็นใจรักสอนแน่เลยขนาดขนาดไหนถ้าวันจะเป็นคนโคตรให้คนเห็นแล้วมาเลยชาวนาบอกว่าลูกเนี่ยสอนชีวิตฉันก็คือสอนชีวิตของเราไว้อันบ่มีฉันวันนั้นก็คือการควบคุมหัวใจเดี๋ยววันนั้นก็ที่มุ่งถึงเป็นตลอดชีวิตที่วันนั้นสอนฉันเอาไปบ่อย
อยู่ไอ้กลุ่มเจ้าหญิงไทยก็ อะไรมาสิ อ๋อไอ้ซอย นักการศึกษาโต เขาซอยพระมหาวงศ์ ก็ย้าย อ๋อ ไปทุกค เขา รั้ง บ้านเพื่อนอยู่ในนั้นอ๋อ เมื่อไงคือ ผมคิดว่าอ๋อโอเคโอเคผมนึกมันอยู่ตรงไหนวะเปล่าไม่ใช่งงนะว่ามันอยู่ตรงไหนวะโอเคพี่แค่นี้แหละพี่แล้วกดแผ่นเนื้ออยู่โลเลยซื้อ10 โลซื้อ7 เมตรนะรู้จักนะคนดูเยอะยัง นี่ครับนี่เรื่อย ชื่อช่องว่าอะไร ๆเดี๋ยวให้ดูครับ ทางย่ารู้ว่าครูกำลังพยายามเพื่ออนาคตของเราทุกคนทางย่ายังรอครูถึงคุณพ่อจะยังพาลูกชายของเพื่อนมาแนะนำให้รู้จักทางย่าต้องเคยเปลี่ยนใจเพราะใจทางย่าเป็นของครูถ้าวันไหนที่ท้อให้ครูคิดถึงคนที่รอความสำเร็จของครูทางย่าส่งกำลังใจผ่านลูกชายให้เสมอรักทางย่า ออกกันครับออกกันออกกันครับโวยวายกันไม่หมดว่าผมโวยวายกันว่าหน้าว่าไหนเป็นคนผมจะหาว่าพี่พ่อเนี่ยว่ายังว่าเขาวันนั้นผมคือออกไปโดนวันนี้ครับเป็นห่วงกับเป็นห่วงครับเป็นสายอะไรที่เด็กก็รู้ครับบอกน้ำขาวครับตามหัวบอกเลยหัวเราเลยมันหัวมันไม่ใช่ไม่ใช่ตามหัวมันบอกเลยไปมันตามหัวน้ำคน มาอะไรวะครับพี่ยกฐานลงขึ้นเลยอ๋อจะถอนดิที่บ้านนี่ไม่รู้จักอ่ะ มองมองมาก ทำไมผม ทามใช่ใช่ ไม่ใช่ผมคอยตามหาดูแล้วเนี่ยผมเห็นเลยทางพวกใหม่ทางงานเนี่ยมันพวกงานเนี่ย มันก็พอมีอ่ะพี่แต่ว่าพี่ต้องผมให้เบอร์พี่ไปแล้วพี่ไปคุยกันเองดีกว่าแล้วบอกว่าเดี๋ยวผมจะบอกว่าพี่เป็นพี่สาวผม ไม่ถึงไมโคร ก็คือแบบว่า จากชุดไส้กรอกคาร์บอนอินทรีย์และเทคโนโลยี UVC LED ผมอยากให้พี่คุยกับเขาเองดีกว่าเพราะผมไปยกผมไปตั้งศาลอยู่หลังคาต้าเขาก็คิดไม่แพ้ ยังไม่โดนด้วยซึ่งก็ AHA สกัด100%เขาสารประจักษ์ไข่มุกคอลลาเจ ก็ น มันต้องถอน ขอช่วยกันแดดผิวโดนสารฉ่ำต้องด้วย มันนานแล้วพี่ เข้ากับสถาบันผลิตทอดจาก ก็ตอนนั้นมันเท่าไหร่มัน12,000 ปัญหาที่ผมว่าเป็นเรื่องการ ไม่ใช่ถอนแล้วก็ตั้ง แต่ได้เรื่องการ ไม่ตั้งแล้วต้องเรือแก การันตี ต้ เรื่องความเครียด องเรือเขา ผ่านการวิจั ถ้ายเดี๋ยวเราถามเพื่อนให้ก็ได้ พิสูจน์แล้วว่าการสะสมเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุหนึ่งของปัญหาสุขภาพและส่วนหนึ่งของโรคบางท่านโดยใช้ควบคู่กับการรักษาทางการแพทย์
ยาสีฟันดอกบัวพูสมุนไพรสมุนไพรที่ครีมละฟันเป็นทองระดับโลก ไอ้ตรงสวนผักก็มีนะพี่ไอ้ตรงซอยสามอะไอ้ร้านน้ำขายสามคือไอ้ตรงซอยสามอะพี่ตาบอกแล้วสรุปแล้วคือไม่สรุปแล้วคือได้แน่นอนหลังแล้วอ๋อพอทำหรอใช่พี่ตรงนั้นใช่อ๋อที่มันจะไม่ดีอ๋อใช่พี่ เมื่อย เผื่อ ถือเมื่อยค่ะ ที่ต้องเป็นพวกคามที่เดี๋ยวผมพี่ลองหาของพี่แล้วก็เอาของผมมาเทียบกันว่ามันต้องอย่างนั้นของพี่ตั้งมาเท่าไหร่แล้วของผมเนี่ยเท่าไหร่แล้วก็เอาของพี่เอาผมมาเทียบกันว่าของใครถูกพี่เอาอันนั้นโอเคพี่เดี๋ยวผมไปธุระให้พี่ได้ไม่มีปัญหาไหนพี่สาวโอเคพี่โอเคครับโอเคได้ต้องถามพี่เล็กอีกแล้วเฮ้ยพี่เล็กมีใครจะตั้งฝาบ้างไหมนี่ตัวเลือกแรกเลยก็บอกไม่รู้นี่ผมไปไม่ได้เลยเนี่ยเปล่าคือเขาไปซื้อบ้านเก่าไงแล้วมันมีศาลอยู่เปล่าไม่ใช่คือเขาจะถอนนะเขาจะถอนแล้วเขาจะทำใหม่ไง แกเคยทำมันไม่ใช่เหรอ ฮะ ที่บอกแกก็เคยทำ ไม่ใช่ไง แกไปหาไหน โอ้โหพี่เห็นว่ามันไม่ได้ทำบ่อยไม่ลืมนะเดี๋ยวตัวน้อง แก